เราใช้ชีวิตนะครับในอาคารเนี่ยประมาณ 90% นะครับของในแต่ละวันอาคารต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนนะครับอาคารที่ถูกออกแบบมาจะต้องมีความปลอดภัยนะครับให้กับผู้ใช้นะครับนอกเหนือจากความสะดวกสบายอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบกับอาคารในเรื่องการชำรุดเสียหายหรือพังไปเนี่ยนะครับก็1การออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทำบ้านใหม่นะครับก็ให้ใช้วิศวกรสถาปนิกนะครับที่มีใบอนุญาต2การก่อสร้างอันนี้ช่วงสำคัญละอันนี้ก่อสร้างเนี่ยเราก็ต้องดูผู้รับเหมานะครับว่าเนี่ยเขาได้ทำตามวิธีก่อสร้างที่ดีไหมถ้าเผื่อวิศวกรสถาปนิกเนี่ยเขากำหนดมาว่าให้ใช้วัสดุอะไรก็ควรจะใช้ตามนั้นอย่าไปลดหรือเปลี่ยนแปลงมันนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบได้นะครับ3ก็คือการใช้อาคารซึ่งผู้ใช้อาคารเนี่ยอาจจะใช้อาคารผิดประเภทไปนะครับเช่นอาคารหลังนี้ถูกออกแบบมาเป็นบ้านพักอาศัยแต่กลับเปลี่ยนเป็นค้าขายมั่งขายเหล็กมั่งนะครับรวมไปถึงเรื่องการดัดแปลงปรับปรุงต่อเติมอาคารเนี่ยนะครับต้องทำหลังระมัดระวังนะครับต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญคือสถาปนิกวิศวกรเนี่ยนะครับในการให้คำปรึกษาอันสุดท้ายก็คือแปลกภัยธรรมชาติซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยเราควบคุมลำบากนะครับฝนตกน้ำท่วมนะครับลมพายุพัดแรงกระทำต่ออาคารนะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวก็มีกฎกระทรวงต่างๆนะครับคือว่าประเทศเรามีกฎหมายนะครับซึ่งก็เรียกว่ากฎกระทรวงแล้วกันออกตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเนี่ยก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการออกแบบนะครับทั้งในด้านสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมนะครับให้เกิดความปลอดภัยทั้งนั้นนะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของความเสียหายที่เราอาจจะสังเกตได้ง่ายๆสังเกตที่รอยร้าวนี่ก็มีหลายประเภทนะครับไม่ใช่ว่าเห็นรอยร้าวเสร็จแล้วโอ้บ้านฉันพังแน่นะครับก็คงไม่ใช่นะครับรอยร้าวที่เป็นรอยร้าวที่เกิดจากความเสื่อมสภาพของวัสดุเองตามระยะเวลาการใช้งานหรือวัสดุไม่ได้คุณภาพรอยร้าวชนิดนี้มักจะมีรูปแบบที่แบบไม่แน่นอนแล้วกันนะครับเช่นแตกลายงาอย่างเงี้ยนะครับทิศทางมันจะวุ่นไปหมดหรือเป็นคล้ายๆใยแมงมุมก็ได้นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ต่อมารอยร้าวที่เกิดจากการที่โครงสร้างเนี่ยรับน้ำหนักเกินไปมันก็จะปรากฏตามโครงสร้างหลักๆนะครับเช่นเสาอาจจะโก่งหรือหักกลางหรือตรงปล้องมันเนี่ยนะครับคานอาจจะแบบเกิดการร้าวนะครับจากตัวปลายขอบคานนะครับหรือว่าตัวกลางคานก็ได้นะครับรอยร้าวซึ่งเกิดจากผนังนะครับผนังที่ตั้งฉากอยู่เนี่ยนะครับข้างบนอาจจะแบบรับน้ำหนักมากเกินไปอาจจะแบบร้าวเป็นเส้นตรงมาเลยก็ได้นะครับอันนี้นะครับอันสุดท้ายคือรอยร้าวซึ่งเกิดจากการทรุดตัวของอาคารนะครับตรงฐานรากถ้าเกิดฐานรากทรุดตัวไม่เท่ากันนะครับหรือว่าบางตัวทรุดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดรอยร้าวมีรูปแบบชัดเจนนะครับเช่น45องศานะครับหรือทะแยงนะครับแล้วต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือไอ้รอยร้าวเนี่ยมันมีการพัฒนาห่างกันขึ้นไหมเราก็อาจจะจดไว้วันนี้พศนี้ห่างกันนะครับกี่มิลก็ว่าไปถ้าเผื่อท่านมีปัญหาปุ๊บเกิดบ้านท่านทรุดท่านร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ควรจะแบบแก้ไขเองนะครับเพราะอันนี้มันเป็นวิชาชีพเฉพาะจริงๆนะครับเพราะถ้าแก้ไขเองเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายมากขึ้นหรืองบประมาณแพงขึ้นนะครับก็ควรจะอาจจะปรึกษาวิศวกรสถาปนิกที่ท่านให้เขาออกแบบหรือท่านจะมาปรึกษานะครับในเรื่องวิชาการต่างๆนะครับเกี่ยวกับอาคารที่สมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ได้ครับ